สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพิกคิทเช่นค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหุงข้าวกันค่ะจะเป็นสูตรการหุงข้าวที่ร้านอาหารและภัตตาคารไม่ได้บอกคุณสูตรนี้จะเป็นสูตรการหุงข้าวที่ทำให้ข้าวขึ้นฟูนุ่มแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะวันนี้เราจะใช้ข้าวหอมเบญจรงค์นะคะถุงสีชมพูค่ะเป็นข้าวหอมคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะเหมาะสำหรับร้านค้าที่ใช้ต้นทุนไม่สูงมากค่ะเราจะใช้กระบอก 1,000 ml แบบนี้นะคะใส่ข้าวเต็มนี่ก็คือน้ำหนัก1กิโลค่ะใส่ไปเลยค่ะ4กระบอกและหม้อที่เราใช้นะคะจะเป็นหม้อ7ลิตรค่ะหม้อนี้ก็จะเหมาะสำหรับการหุงข้าวปริมาณ4กิโลถึง5กิโลนะคะไม่ควรเยอะกว่านี้ค่ะเพราะว่าข้าวมันจะแน่นหม้อเกินไปนำไปซาวน้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำนะคะสูตรการหุงข้าวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ข้าวอะไรก็ได้นะคะทั้งข้าวหอมหรือว่าข้าวเสาให้ก็ได้ค่ะรวมทั้งข้าวเหนียวก็ได้ด้วยนะคะในการหุงข้าวเสาให้เราจะต้องใช้น้ำในการหุงปริมาณเยอะกว่าการหุงข้าวหอมนะคะเพราะว่าข้าวเสาให้มีความแข็งมากกว่าค่ะเราหุงข้าว4กิโลใช้หม้อ7ลิตรนะคะระดับข้าวก็จะอยู่ที่ข้อครึ่งค่ะข้าวหอมโดยส่วนใหญ่เวลาเราหุงเนี่ยเราก็จะใส่น้ำปริมาณประมาณวัดจากระดับผิวข้าวขึ้นมานะคะ1ข้อค่ะข้าวข้อครึ่งน้ำ1 ข้อตอนหุงข้าวเราก็อย่าลืมเช็ดก้นหม้อด้วยนะคะและเคล็ดลับของเราก็คือการหุงข้าว4กิโลเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไป1ช้อนแบบนี้ค่ะจะทำให้ข้าวเรานุ่มแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะตามด้วยเกลือใส่ครึ่งช้อนชาพอนะคะเกลือเนี่ยจะช่วยให้ข้าวมีความฟูขึ้นหม้อค่ะและน้ำมันพืชใส่ลงไป4ช้อนค่ะในส่วนของน้ำมันพืชจะทำให้ข้าวเรียงตัวสวยไม่ติดกันค่ะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันนะคะเกลี่ยข้าวให้เท่ากันด้วยค่ะเพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะจะทำให้ข้าวฟูขึ้นหม้อนุ่มแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะหลังจากหุงเสร็จแล้วหม้อข้าวดีแล้วเราก็ปิดไว้สักประมาณ15นาทีค่ะให้ข้าวละอุก่อนนะคะถึงจะนำมาขายได้ค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรนี้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยค่ะยังมีสูตรทำขายอีกหลายเมนูเลยค่ะกดติดตามไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ